อัปเดตล่าสุดในวันนี้ 28 มิถุนายน ฝนตกปรอยทั้งวันทั้งคืน ข้ามวันข้ามคืนจาก 2 ปัจจัยคือร่องมรสุมที่เคลื่อนขึ้นมาปกคลุมบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและกำลังเคลื่อนผ่านประเทศเมียนมา สปป.ลาว ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนภาคใต้จะเป็นภาคใต้ตอนบนและด้านรับลมมรสุมฝนตกฉ่ำคือภาคตะวันออกได้แก่จันทบุรีและจังหวัดตราด อัปเดตกันอย่างต่อเนื่อง